แสงแดดยามบ่ายส่องลอดผ่านกิ่งไม้ใหญ่บริเวณท้ายหมู่บ้านความเงียบเหงาและความเศร้าสร่อยยังคงหลงเหลืออยู่บนใบหน้าของตุลาที่เพิ่งผ่านการสูญเสียความสัมพันธ์ครั้งเก่าในขณะที่ตุลากำลังนั่งกอดเข่าสะอื้นอยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ท้ายหมู่บ้านร่างสูงโปร่งของพรานสิงห์ที่เดินผ่านมาเห็นเข้าพอดีเขาหยุดยืนมองครู่หนึ่งก่อนจะค่อยๆก้าวเข้าไปใกล้ด้วยฝีเท้าที่เบาและนุ่มนวลพรานสิงห์โน้มตัวลงเล็กน้อยใช้สายตาอบอุ่นมองคนตรงหน้าพลางลดเสียงลงให้อ่อนโยนที่สุดพรานสิงห์โน้มตัวลงลดเสียงลงกระซิบข้างๆพลางเอื้อมมือไปแตะไหล่เบาๆไม่เป็นไรนะเป็นยังไงมานั่งร้องไห้อยู่ตรงนี้ล่ะตุลาสะดุ้งเล็กน้อยเงยหน้าขึ้นช้าๆดวงตาคู่สวยแดงก่ำและเปียกชื้นไปด้วยคราบน้ำตาเขาสูดหายใจเข้าลึกเพื่อระงับความสั่นเครือตุลาหลบสายตาก้มมองพื้นพลางใช้ปลายนิ้วเช็ดคราบน้ำตาบนแก้มโทรเข้ากอดคนข้างๆโดยไม่รู้ตัวสิงห์สงก็กอดปลอบใจตุลาเช่นเดียวกันผมเสียใจนิดหน่อยครับแต่ความเสียใจของผมก็แฝงไปด้วยความดีใจเหมือนกันที่เห็นเขากำลังจะมีความสุขผมก็ดีใจแต่อีกด้านของผมก็มีความรู้สึกเสียใจตุลาพยายามอธิบายความรู้สึกยุ่งเหยิงในอกแต่เสียงมันสั่นจนแทบจะกลืนคำพูดหายไปเพราะลึกๆแล้วตัวเขาเองก็ยังสับสนกับความรู้สึกที่แท้จริงพรานสิงห์หรี่ตามองด้วยความฉงนขยับยิ้มมุมปากเล็กน้อยเอ็งชื่อตุลาใช่ไหมที่เป็นคนสนิทของพี่มั่นน่ะเหรอตุลาพยักหน้ารับเบาๆดวงตาเบิกกว้างขึ้นนิดหน่อยด้วยความแปลกใจใช่ครับพี่รู้จักน้ำมั่นด้วยเหรอฮะพรานสิงห์ยืดตัวขึ้นยืนเต็มความสูงมองด้วยแววตาสบายๆพี่มั่นเป็นพรานรุ่นพี่แต่เราก็สนิทกันเหมือนเพื่อนต่างกันแค่เรื่องอายุพี่มั่นเคยเล่าให้ข้าฟังอยู่ว่าแกชอบไปนั่งห้างกับเด็กคนหนึ่งชื่อตุลาไปกันเกือบทุกคืนไม่น่าเชื่อเลยว่าจะเป็นเองยินดีที่ได้รู้จักนะตุลาข้าชื่อสิงห์เรียกพี่สิงห์ก็ได้เพราะพี่กับพี่มั่นอายุต่างกันเยอะพี่เพิ่งจะอายุ30เองพรานสิงห์ยิ้มกว้างขึ้นรอยยิ้มนั้นดูใจดีและอบอุ่นจนทำให้ความหวาดกลัวในใจตุลาคลายลงบ้างตุลาคลี่ยิ้มจางๆออกมาได้บ้างน้ำเสียงเริ่มปกติขึ้นผมชื่อตุลาครับยินดีที่ได้รู้จักเช่นกันครับพี่สิงห์ดวงตาของตุลาเป็นประกายขึ้นมาวับหนึ่งยามที่เงยหน้ามองพรานสิงห์ตรงหน้าพรานสิงห์โน้มตัวมองหน้าเสมอระดับสายตาของตุลาน้ำเสียงเจือความทะเลนนิดๆเอ็งไม่ต้องเสียใจไปหรอกหน้าเรื่องนั่งห้างไปกับข้าก็ได้แต่ข้าไปนั่งอีกฝั่งหนึ่งของป่านะฝั่งโน้นสัตว์ป่าชุมและตัวใหญ่กว่าเยอะผิดกับพี่มั่นที่ชอบไปนั่งอีกฝั่งหนึ่งมีแต่สัตว์ตัวเล็กกระจิ๋วหลิวว่าแต่เอ็งเสียใจที่เขาไปแต่งงานจริงๆเหรอวะตุลาหน้าแดงขึ้นมาทันทีรีบโบกมือปฏิเสธพลวันก็มีส่วนครับเอาตรงๆเลยผมกับน้ำมั่นชอบไปนั่งห้างด้วยกันบ่อยเข้าพอมารู้ว่าน้ำมั่นจะแต่งงานผมก็เลยรู้สึกใจหายเหมือนเสียของรักของหวงไปหรือไม่งั้นก็กลัวว่าจะไม่ได้ไปนั่งห้างสนุกเหมือนที่พี่สิงห์บอกนั่นแหละครับไม่รู้ทำไมน้ำตามันถึงไหลออกมาเองแบบนี้พรานสิงห์ฟังแล้วก็หลุดหัวเราะเบาๆออกมาอย่างนึกเอ็นดูในความซื่อของเด็กหนุ่มพรานสิงห์ยิ้มกริ่มๆพลางยกคิ้วข้างหนึ่งอย่างมีเลสไน อ๋อก็นึกว่าเรื่องอะไรใหญ่โตไม่เป็นไรไอ้น้องไว้ไปนั่งห้างกับข้าก็ได้ข้าไปคนเดียวเหงาจะตายว่าแต่บ้านเองอยู่ไหนล่ะบ้านข้าอยู่ท้ายหมู่บ้านถัดจากบ้านน้ำมั่นไปประมาณ3หลังมีต้นมะขามใหญ่ยาว ไม่ใช่ใหญ่ยักษ์อยู่หน้าบ้านมีบ้านข้าหลังเดียวโดดๆเองคงรู้จักตุลาดวงตาเป็นประกายรอยยิ้มสดใสปรากฏขึ้นบนใบหน้าทันทีอ๋อรู้จักครับไอ้จ้อยเพื่อนผมชอบพาไปสอยมะขามมากินกับพริกเกลือพริกน้ำปลาอยู่เป็นประจำสมัยตอนเรียนที่นี่ผมเคยแอบมองพี่บ่อยๆอยู่เหมือนกันนะแต่พี่คงจำผมไม่ได้หรอกพรานสิงห์ขมวดคิ้วเข้าหากันเล็กน้อยด้วยความสงสัยและแปลกใจก่อนจะโน้มใบหน้าเข้าไปใกล้จนตุลาต้องเอนตัวหนีทำไมต้องแอบมองด้วยวะคนบ้านเดียวกันก็ต้องเดินมาทักมาคุยกันสิวะที่หลังเจอหน้ากันมีอะไรสงสัยหรือไม่เข้าใจถามตรงๆเลยดีกว่า
ทำลับๆล่อๆทำตัวน่าสงสัยนะเราเนี่ยตุลาหัวเราะแห้งๆออกมาเบาๆแก้เขินพลางหลบสายตาวับวาวของพรานสิงห์ ผมเป็นคนใจไม่กล้าสักเท่าไหร่นะพี่นี่ก็ค่ำมากแล้วเดี๋ยวผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับว่างๆเดี๋ยวผมไปหาที่บ้านได้ไหมครับพี่พรานสิงห์ยืดตัวขึ้นเต็มความสูงกระหยิบตาให้ตุลาหนึ่งทีอย่างเป็นกันเองไปได้เลยถ้าเป็นช่วงเช้าถึงเที่ยงนะแต่ถ้าเป็นช่วงบ่ายข้าอาจไม่อยู่บ้านอาจจะเข้าป่าไปสำรวจทางงั้นไว้ค่อยเจอกันใหม่นะตุลาทั้งสองกล่าวลากันสั้นๆก่อนจะค่อยๆหันหลังแยกย้ายกันเดินกลับบ้านของตนเองในความเงียบสงบยามพลบค่ำทั้งพรานสิงห์และตุลาต่างเก็บความรู้สึกบางอย่างและความสงสัยลึกๆไว้ในใจโดยไม่มีใครกล้าเอ่ยปากถามออกมาแต่ใครจะรู้แล้วว่าเส้นทางชีวิตและสายสัมพันธ์ของคนทั้งสองกำลังจะพัดพาพวกเขาไปพบกับเรื่องราวที่ไม่มีใครคาดคิดในอนาคตอันใกล้นี้ยามบ่ายแก่ๆแดดร่มๆแต่อากาศอบอ้าวไร้สายลมพรานสิงห์ถอดเสื้อมีเพียงเสื้อกล้ามสีขาวเก่าๆเผยให้เห็นแผ่นอกกว้างและกล้ามเนื้อสมส่วนที่ชุ่มไปด้วยเหงื่อกางเกงขาสั้นแนบแน่นเห็นรูปร่างเด่นชัดเขากำลังใช้มีดอีโต้คมกริบผ่าท่อนไม้ฟืนอย่างขมักเขม้นเพื่อเก็บตุนไว้ใต้ถุนบ้านเตรียมรับมือกับฤดูฝนที่กำลังจะมาถึงหลังจากสูญเสียพ่อแม่ไปเมื่อหลายปีก่อนพรานสิงห์ก็อาศัยอยู่บ้านหลังนี้เพียงลำพังด้วยฝีมือการล่าสัตว์และหาของป่าที่เก่งกาจทำให้เขามีฐานะดีพอตัวเก็บเงินสะสมในธนาคารและดูแลตัวเองได้อย่างสบายในขณะนั้นเองเสียงฝีเท้าเบาๆก็เดินเข้ามาใกล้ร่างของตุลาปรากฏขึ้นที่ข้างพร้อมกับนั่งยองๆอยู่ข้างพรานสิงห์จึงหยุดมือแล้วหันไปมองตุลาส่งยิ้มหวานโน้มตัวลงเล็กน้อยทักทายจากด้านข้างหวัดดีครับพี่สิงห์นึกว่าจะมาไม่เจอตัวเสียแล้ววันนี้ไม่ออกไปนั่งห้างเหรอครับพรานสิงห์วางมีดอีโต้ลงใช้ผ้าขาวม้าเช็ดเหงื่อตามลำคอก่อนจะหรี่ตามองด้วยรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ข้าไม่ได้ไปมา2 วันแล้วช่วงนี้ป่าปิดเขารู้กันทั่วเอ็งชอบนั่งห้างเดินป่าไม่ใช่หรือไงทำไมกดแค่นี้ถึงไม่รู้ล่ะตุลาหัวเราะเบาๆในลำคอพลางขยับเข้ามาใกล้จนได้กลิ่นเหงื่อกายชายหนุ่มจางๆพี่สิงห์ก็ไม่ถึงขนาดนั้นหรอกครับผมแค่ชอบเฉยๆถึงได้อยากมาเรียนรู้หาประสบการณ์ไงทุกคนสบตากันนิ่งแววตาของทั้งคู่ระยิบระยับแฝงความในและความรู้สึกบางอย่างที่เริ่มก่อตัวขึ้นตุลาเปลี่ยนเรื่องเพื่อกลบเกลื่อนความเขินอายพลางกวาดสายตามองรอบบ้านแล้วพี่สิงห์อยู่คนเดียวตั้งแต่ลุงมีกับป้าอ้อยจากไปอยู่คนเดียวมาตลอดเลยเหรอครับพรานสิงห์ถอนหายใจเบาๆก่อนจะตอบด้วยน้ำเสียงกลั้วหัวเราะใช่จะให้ข้าไปอยู่กับใครล่ะคนยังไม่มีเมียก็ต้องอยู่คนเดียวไปแบบนี้แหละอีกไม่กี่เดือนก็จะเข้าหน้าฝนแล้วข้าต้องรีบเตรียมตุนไม้แห้งไว้เยอะๆหน่อยว่าแต่บ้านเองล่ะไม่ตุนไม้ฟืนไว้บ้างเหรอพรานสิงห์เหยียดผ่าไม้หันขวับมามองหน้าตุลาตรงๆพลางเลิกคิ้วขึ้นอย่างหยอกเย้าตุลาทำท่าคิดตามยื่นมือไปจับชายเสื้อตัวเองเล่นแก้เขินแต่ก่อนเคยตุนไว้นะครับผมผ่าเองกับมือเลยเอาไปกองไว้ใต้ถุนบ้านปรากฏว่ามีงูเห่าเลื้อยเข้ามาทำรังอยู่ซะงั้นพ่อกับแม่ผมก็เลยบอกว่าไม่ต้องใช้ไม้ฟืนแล้วให้เปลี่ยนไปใช้เตาแก๊สแทนแต่เอาเข้าจริงไม้ฟืนมันก็ต้องใช้ควบคู่กันนั่นแหละครับเพียงแต่ตอนนี้ไม่ได้กองไว้เยอะเหมือนแต่ก่อนเพราะเข็ดเรื่องงูนั่นแหละพรานสิงห์หัวเราะลั่นอย่างชอบใจปรบมือฉาดบะไอ้พวกรุ่นใหม่นี่ทันสมัยเว้ยถึงกับเปลี่ยนไปใช้แก๊สบ้านข้าก็กะว่าจะเปลี่ยนไปใช้แก๊สอยู่เหมือนกันบางทีขี้เกียจก่อไฟเตาถ่านให้มันเหนื่อย พูดถึงแก๊สแล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าข้าจะเข้าตัวอำเภอไปซื้อถังสำรองไว้ใช้สักหน่อยเอ็งจะติดรถไปเที่ยวด้วยกันไหมล่ะตุลาตาเป็นประกายขึ้นมาทันทีรอยยิ้มกว้างปรากฏบนใบหน้าไปสิครับไปเมื่อไหร่ก็ชวนแล้วกันว่าแต่นั่งคุยกันกลางแจ้งแบบนี้ทำไมรู้สึกว่าอากาศมันร้อนแปลกๆจังเลยนะครับพี่พรานสิงห์มองสำรวจใบหน้าแดงก่ำและเม็ดเหงื่อของตุลาก่อนจะอมยิ้มมุมปากอย่างรู้ทันเอ็งก็ไม่บอกข้ามาไปนั่งบนแคร่ไม้ใต้ต้นมะขามหล่นจะได้ร่มรื่นล้มโกรกเย็นสบายหน่อยพรานสิงห์เดินนำตุลาไปยังแคร่ไม้ใต้ร่มไม้ใหญ่หน้าบ้านทั้งคู่นั่งเบียดเสียดสีกันพูดคุยหยอกล้อกันด้วยเสียงหัวเราะคิกคักบรรยากาศเต็มไปด้วยความสนิทสนมกลมเกลียวราวกับรู้จักกันมาเนิ่นนานโดยไม่มีใครยอมถอยห่างกันเลยทีเดียวลมเย็นยามบ่ายพัดโชยมาช่วยคลายความอบอ้าว
ทั้งคู่นั่งบนแคร่ไม้ไผ่ โดยมีระยะห่างระหว่างกันเพียงคืบเดียว ตุลาแอบเหลือบมองช่วงล่างของพรานสิงห์ที่นูนเด่นชัดเจนใต้กางเกงทำเอาหัวใจดวงน้อยเต้นรัวๆจนแทบกระเด็นออกมานอกอก ตุลาโน้มตัวเข้าไปใกล้ ลดเสียงลงจนกระซิบกระซาบ รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ปรากฏที่มุมปาก อยู่คนเดียว ไม่เหงาเหรอครับ พรานสิงห์หัวเราะหึๆในลำคอ เอียงคอมองด้วยความฉงน เอ็งต้องถามก่อนสิว่าเหงาเรื่องอะไร ถ้าเหงาเรื่องคู่ครองไม่มีปัญหาหรอก อันนั้นมันมีทางออกและแก้ไขได้ง่ายจะตาย พรานสิงห์ตอบหน้าตาย โดยไม่ทันรู้ตัวเลยสักนิด ว่าคนนั่งข้างๆกำลังคิดเตลิดเปิดเปิงไปถึงไหนต่อไหนแล้ว ส่วนตุลาได้แต่ส่งยิ้มหวานหยาดเยิ้มยังคนเหนือกว่าที่กุมเกมไว้ทั้งหมด ตุลาอมยิ้มกลุ่มกลิ่มใช้ปลายนิ้วเขี่ยชายเสื้อตัวเองเล่น มันไม่เหมือนกันหรอกครับพรานสิงห์ความรู้สึกมันคนละฟิลกันเลยนะ ตุลาเหลือบสายตาขึ้นมองด้วยแววตาแพรวๆแฝงความในจนพรานสิงห์ถึงกับขมวดคิ้ว พรานสิงห์หันขวับมามองหน้าตุลาตรงๆดวงตาหลีลงด้วยความอยากรู้ มันเป็นยังไงวะไอ้ได้ฟิลของเองเนี่ย ตุลาขยับเข้าไปใกล้ขึ้นอีกนิดจนไหล่ชนกัน กลิ่นเหงื่อกายของผู้ชายอก3 ศอกโชยเข้าจมูก มันจะต้องโดนสัมผัสจากคนอื่น โดนสัมผัสจากเนื้อนุ่มๆอุ่นๆและแรงดึงดูดที่ทำให้พรานสิงห์ต้องลืมหายใจ หัวใจเต้นแรงดังกลองเพลงเหมือนจะทะลุออกมานอกอก และรับรองว่าความรู้สึกที่พี่สิงห์จะได้เจอเนี่ยจะไม่เคยได้สัมผัสมาเลยในชีวิต และจะลืมผมไม่ลงเลยล่ะ ตุลาพูดพลางทรงสายตาเย้ายวนชวนฝันจนพรานสิงห์ตาลุกวาวขึ้นมาทันทีราวกับมีกองไฟสุมอยู่กลางอกร่างกายร้อนรุ่มขึ้นมาอย่างไม่มีสาเหตุพรานสิงห์กลืนน้ำลายลงคออึกใหญ่โน้มหน้าเข้าไปใกล้จนลมหายใจรดรินกันเขาต้องทำยังไงล่ะถึงจะได้สัมผัสเหมือนกับที่เองว่ามาเนี่ยในที่สุดแผนการของตุลาก็สำเร็จผลตุลายิ้มกริ่มด้วยความภูมิใจที่เห็นพรานสิงห์ติดกับดักความเย้ายวนของตนเข้าอย่างจังตุลาหัวเราะกิ๊กกักยื่นมือไปแตะแขนแกร่งเบาๆเรื่องแบบนี้มันบอกกันปากเปล่าไม่ได้หรอกครับพี่สิงห์เอาไว้ถึงวันไหนที่เราไปนั่งห้างด้วยกันผมค่อยสาธิตให้ดูแบบเหมือนที่ผมบอกเป๊ะๆเลยนะพี่สิงห์ไม่ต้องทำอะไรเลยให้นอนอยู่เฉยๆและนิ่งๆพอที่เหลือเดี๋ยวผมจัดการเองแต่เรื่องนี้เราต้องรู้กันแค่2 คนนะครับโอเคไหมตุลาหรี่ตามองด้วยสายตาคาดคั้นแกล้งขู่เพื่อเพิ่มความลับและสร้างอารมณ์ชวนติดตามพรานสิงห์หัวเราะในลำคอพลางสายหัวเบาๆอย่างนึกเอ็นดู เอาไอเด็กนี่นั่งคุยกันอยู่2 คนจะให้คนอื่นรู้ไปทำไมเหรอวะเองพูดจาหวานล้อมซะขนาดนี้ทำให้ข้าชักจะอยากรู้อยากลองขึ้นมาจริงๆแล้วนะเนี่ยเอาไว้เดี๋ยวให้ป่าเปิดเมื่อไหร่เราไปนั่งห้างกันแน่พรานสิงห์ยกหางคิ้วข้างหนึ่งขึ้นมองด้วยรอยยิ้มกลุ่มกลิ่มไม่แพ้กันตุลาผุดลุกขึ้นยืนปัดกางเกงเบาๆถ้าอย่างนั้นผมขอตัวกลับบ้านก่อนนะครับแม่ใช้ให้ไปซื้อของที่ตลาดท้ายหมู่บ้านขืนช้าเดี๋ยวโดนบ่นหูชาขี้เกียจฟังตุลาส่งยิ้มหวานหยดทิ้งท้ายก่อนจะก้าวถอยหลังพรานสิงห์ยิ้มกว้างมองตามร่างบางด้วยสายตาอาลัยอาวรณ์นิดๆรีบไปเดี๋ยวแม่เองบ่นหูชาจริงๆตุลาตาเป็นประกายรอยยิ้มกว้างกว่าเดิมได้สิครับงั้นเดี๋ยวผมรอนะสัก2 ทุ่มเจอกันผมไปแล้วนะพี่สิงห์สิ้นเสียงทั้ง2ต่างแยกย้ายกันไปด้วยความรู้สึกแปลกใหม่ที่อัดแน่นอยู่ในอกตุลาเดินฮัมเพลงมุ่งหน้าไปตลาดท้ายหมู่บ้านด้วยความกระชุ่มกระชวยส่วนพรานสิงห์ก็หันกลับไปหยิบขวานขึ้นมาฟันฟืนต่อด้วยความรู้สึกที่ร้อนรุ่มและตั้งตารอคอยยามค่ำคืนที่จะมาถึงอย่างใจจดใจเข็มบรรยากาศตลาดนัดยามเย็นกลางหมู่บ้านป่าเสียงพ่อค้าแม่ค้าส่งเสียงร้องเร่ขายของกันอย่างเซ็งแซ่ผู้คนเดินเบียดเสียดกันจับจ่ายใช้สอยท่ามกลางกลิ่นไอควันไฟและอาหารพื้นบ้านหอมฉุยมัดซีหญิงสาวหน้าตาคมขำเมียสาวของพรานมั่นที่แต่งงานกันเมื่อ3 เดือนก่อนกำลังเดินเลือกซื้อผักสดอยู่หน้าแผงร้านค้าขายผักด้วยท่าทางอารมณ์ดีมัดซีหันไปหยิบยอดหน่อไม้สดขึ้นมาพิจารณาก่อนจะโน้มตัวเข้าไปกระซิบกระซาบกับพรานมั่นด้วยใบหน้ายิ้มแย้มพี่มั่นจ๊ะเดี๋ยวเย็นนี้ฉันจะทำแกงหน่อไม้ของโปรดของพี่ให้กินนะฉันแช่ข้าวเหนียวเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วตั้งแต่ตอนเที่ยง
เดี๋ยวกลับไปบ้านจะรีบนึ่งข้าวเหนียวร้อนๆมากินคู่กับแกงหน่อไม้ กับผักลวกกับน้ำพริกปลาทูแซ่บๆด้วยนะจ๊ะ มัตซีพูดพลางเงยหน้าขึ้นมองศพตาพรานมั่นด้วยรอยยิ้มซึ้งใจและประกายตาสดชื่นพรานมั่นหัวเราะขึกๆในลำคอพลางยื่นมือไปจับไหล่บางเบาๆ เอาเลยจ้ะพี่กินได้หมดนั่นแหละฝีมือมัตซีซะอย่างอร่อยทุกอย่าง แต่ว่ากับข้าวของชอบเต็มโต๊ะไปหมดแบบนี้วันหลังทำแค่อย่างเดียวก็พอนะจ๊ะเล่นทำซะเยอะแยะจนไม่รู้จะตักอันไหนก่อนดี พรานมั่นยิ้มกริ่มอย่างพึงพอใจในความเอาใจใส่ของเมียสาวมัตซีอมยิ้มแก้มตุ๋ยชำเลืองมองพรานมั่นด้วยสายตาแพรวๆแฝงเล่ห์ไสน ก็ฉันอยากทำให้พี่กินนี่จ๊ะต้องบำรุงเรี่ยวแรงกันหน่อยเผื่อคืนนี้พี่จะได้มีแรงไปเดินป่าล่าสัตว์ได้ไกลๆไงจ๊ะ พรานมั่นหรี่ตามองรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ของเมียสาวก่อนจะหัวเราะเบาๆในลำคอ หุยขยันบำรุงกันซะขนาดนี้สงสัยคืนนี้พี่ต้องรีบกลับไปให้รางวัลชุดใหญ่ซะแล้วล่ะ พรานมั่นส่งสายตาว้าวเชียมกลับไปแต่ในขณะที่มัตซีหันไปวุ่นวายกับการเลือกซื้อผักแมงลักผักชะอมจากแม่ค้าแผงข้างๆโดยไม่ได้สนใจพรานมั่นสายตาคมกริบของพรานมั่นก็บังเอิญเหลือบไปเห็นร่างบางของตุลาที่กำลังยืนเลือกซื้อพริกแห้งอยู่อีกฝั่งหนึ่งของตลาดพอดีหัวใจของพรานมั่นกระตุกวูบหัวใจเต้นแรงเมื่อนึกถึงแรงดึงดูดที่เขาเคยได้รับมันความอบอุ่นและร้อนแรงที่เมียสาวไม่สามารถทำถึงจุดนั้นได้เลยจิตได้สำนึกที่โหยหาลึกๆที่แอบซ่อนไว้ทำให้เก็บไม่อยู่พรานมั่นชะงักกึกสีหน้าเปลี่ยนสีเล็กน้อยก่อนจะกระแอมไอเบาๆแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงลากยาวมัตซีพอดีเจอน้องคนที่เคยไปนั่งห้างด้วยกันเดี๋ยวพี่ขอตัวเดินไปทักทายเขาสักหน่อยนะมัตซีเลือกซื้อของไปก่อนนะจ๊ะแล้วยืนรอพี่อยู่ตรงนี้แหละเดี๋ยวพี่รีบกลับมารับพรานมั่นยิ้มแห้งกลบเกลื่อนพิรุธพลางส่งสายตาว้าวอนให้เมียสาวพยักหน้ารับมัตซีบงมือไล่อย่างไม่ติดใจอะไรก้มหน้าก้มตาเลือกผักต่อได้จ้ะพี่ฉันยังเหลือของที่ต้องซื้ออีกหลายอย่างพี่รีบไปทำธุระเธอจ้ะถ้าฉันซื้อเสร็จก่อนเดี๋ยวมายืนรอพี่อยู่แถวนี้แหละแต่อย่านานนักล่ะเดี๋ยวกลับไปทำกับข้าวดึกเอานะมัตซีพูดพลางหันไปคุยเจาะแจ๊ะต่อกับแม่ค้าแผงข้างๆโดยไม่ได้สนใจพรานมั่นเมื่อสบโอกาสพรานมั่นจึงรีบสาวเท้าก้าวฉับๆเดินเลี่ยงฝูงชนตรงดิ่งเข้าไปหาตุลาที่ยืนอยู่ฝั่งตรงข้ามทันทีด้วยความร้อนรนใจปนโหยหาด้วยอารมณ์ที่พลุ่งพล่านแสงไฟตะเกียงและหลอดไฟนีออนจากแผงค้าสาดส่องระยิบระยับทั่วตลาดนัดยามพลบค่ำผู้คนเดินเบียดเสียดกันจอแจในขณะที่ตุลากำลังก้มหน้าก้มตาเลือกซื้อหัวหอมและกระเทียมอยู่ที่แผงขายของเสียงทุ้มคุ้นหูก็ลอยกระสิบมาจากทางด้านหลังชิดติดใบหูพรานมั่นโน้มตัวเข้าไปกระซิบใกล้ๆใช้นิ้วสะกิดไหล่เบาๆตุลาไม่ได้เจอกันนานเลยนะตุลาสะดุ้งสุดตัวด้วยความตกใจรีบหันขวับกลับไปมองทันทีตุลาเบิกตากว้างยกมือทาบอกพี่มั่นนึกว่าใครตกใจหมดเลยพี่พรานมั่นยิ้มกริ่มแววตาพราวระยับแหมช่วงนี้ขวัญอ่อนจังนะตกใจพี่หรือว่าตกใจอย่างอื่นของพี่มากกว่าพรานมั่นหัวเราะในลำคอพร้อมกับส่งสายตาแฝงความในและความหมายสองแง่สองงามที่รู้กันเพียงแค่2 คนทำเอาตุลาหน้าแดงซ่านขึ้นมาทันทีตุลารีบถอยหลังไป1 ก้าวสายหน้าปฏิเสธพลวันพี่พูดอะไรเนี่ยนี่มันคนเยอะแยะนะพี่ตุลาขมวดคิ้วมึนงงกับคำพูดจาหยอกเย้าชวนคิดลึกของอีกฝ่ายที่ดูเหมือนจะลืมไปแล้วว่าตัวเองเพิ่งจะบอกให้ตัดขาดกันไปแล้วพรานมั่นรายยิ้มบนใบหน้าเจือนลงเล็กน้อยแววตาเปลี่ยนเป็นความโหยหาเราไม่ได้เจอกันเกือบ4 เดือนแล้วนะตุลาพี่มั่นคิดถึงนะคิดถึงมากด้วยพอจะมีเวลาปลีกตัวไปนั่งคุยกันกับพี่2 ต่อ 2สักหน่อยได้ไหมพรานมั่นส่งสายตาว้าวอนเหมือนคนตัดพ้อคนอดอยากปากแห้งที่ไม่ได้พบเจอสิ่งที่โหยหามาเนิ่นนานตุลาเม้มริมฝีปากแน่นหลบสายตาวับวาวนั้นก็ไม่ใช่ว่าไม่ได้นะแต่พี่มั่นมีเมียแต่งเข้าบ้านไปแล้วนี่ครับแถมพี่ก็ยังเป็นคนพูดเองด้วยซ้ำว่าเราไม่ต้องมาเจอกันอีกพี่จำไม่ได้หรอตอนที่เรานั่งห้างด้วยกันเกือบทุกวันแล้วก็ช่างมันเถอะตุลาสูดหายใจเข้าลึกเพื่อสะกดกลั้นอารมณ์ที่ตีรวนตุลาน้ำตาเริ่มคลอเบ้าเสียงสั่นเครืออยู่ดีๆพี่ก็มาบอกว่าต้องแต่งงานแล้วสั่งให้เลิกเจอกันไปเลยแบบนี้พี่ใจร้ายมากรู้ไหมครับอย่างน้อยๆนานๆทีมาเจอกันทักทายกันบ้างก็ยังดี
กว่าผมจะทำใจได้ คิดว่าคงต้องใช้เวลานานเป็นอาทิตย์ เป็นเดือน หรือเป็นปี แต่ก็ยังดีนะ ที่วันนั้นผมได้เจอพรานสิงห์เข้ามาเป็นเพื่อนคอยปลอบโยน ให้ผมใจเย็นลง ผมเลยไม่รู้สึกเคว้งคว้างเหมือนวันแรก พี่ไม่เข้าใจหรอกว่าความรู้สึกของผมตอนนั้นมันเป็นยังไง พรานมั่นถอนหายใจเฮือกใหญ่ขมวดคิ้วแน่นด้วยความอึดอัดพี่ขอโทษนะตุลาตอนนั้นสงสัยพี่กำลังเห่อที่จะได้เมียใหม่เข้าบ้านเลยทำตัวไม่ถูกคิดไปเองว่าการมีครอบครัวมันน่าจะมีความสุขดีแต่มันก็สุขแค่ได้หน้าได้ตาตามประเพณีเท่านั้นแหละแต่อย่างอื่นมันเทียบกับเรื่องของเราไม่ได้เลยพี่ยังติดใจหลายอย่างสิ่งที่เคยร่วมกันมามันลืมไม่ลงจริงๆเอ็งคงเข้าใจใช่ไหมว่าพี่หมายถึงอะไรพรานมั่นโน้มตัวเข้าไปใกล้ใช้สายตาหวยหาร้อนแรงจ้องมองลึกเข้าไปในดวงตาของตุลาถอยหลังหนีอีกก้าวพลางสายหัวเบาๆผมเข้าใจนะครับที่พี่พยายามจะสื่อออกมาแต่ตอนนี้มันกลับไปเป็นเหมือนเดิมไม่ได้แล้วล่ะพี่ต้องกลับไปทำหน้าที่ของพี่ไปอยู่กับครอบครัวไปสร้างครอบครัวที่ดีและถูกต้องซะส่วนผมตอนนี้ผมมีคนคอยดูแลปลอบใจเหมือนกันแล้วคำพูดนั้นทำให้พรานมั่นนิ่งอึ๋งไปชั่ววินาทีก่อนที่ความหึงหวงจะพุ่งปรี๊ดขึ้นมาจนปิดไม่มิดพรานมั่นพุ่งเข้าไปกระชากข้อมือของตุลามาจับกำไว้แน่นสนิทโดยไม่แคร์สายตาชาวบ้านที่เดินผ่านไปผ่านมาแถวนั้นเลยแม้แต่น้อยตุลาตกใจสุดขีดพยายามบิดข้อมือออกโอ้ยพี่ทำอะไรเนี่ยปล่อยมือนะปล่อยมือผมเดี๋ยวนี้ตุลาลดเสียงลงกระซิบอย่างตื่นตระหนกพี่มั่นอย่าทำตัวรุ่มร่ามแบบนี้เลยพี่คนมองกันเต็มแล้วพรานมั่นใบหน้าเคร่งเครียดกรามขับเข้าหากันแน่นดวงตาวาวโรดเรากลับมาคบกันเหมือนเดิมไม่ได้หรือไงวะตุลาพรุ่งนี้ตอนเที่ยงเดี๋ยวพี่แอบไปรับเราที่เดิมพรานมั่นจ้องหน้าตุลาด้วยแววตาอ้อนวอนแกมบังคับอยากให้ตุลาตอบตกลงเดี๋ยวนี้ตุลาสายหัวรัวๆหน้าตาตื่นไม่ได้หรอกพี่ผมมีนัดกับพรานสิงห์แล้วตุลาเผลอหลุดปากบอกออกไปตามตรงโดยไม่ทันได้ยั้งคิดพรานมั่นตาเบิกโพลงเสียงเข้มลอดรายฟันไอ้สิงห์เหรอเอ็งไม่ตกลงกับข้าเพราะเอ็งจะไปกับไอ้สิงห์ใช่ไหมวะไอ้ตุลาเส้นเลือดที่ขมับของพรานมั่นปูดโปนด้วยความโกรธกริ่วและหึงหวงจนหน้าดำครึมเครียดตุลาซีดเผือกรีบโบกมือห้ามพลวันพี่มั่นพูดเบาๆสิพี่เดี๋ยวคนอื่นเขาเข้าใจผิดกันหมดใช่ครับผมมีนัดกับพรานสิงห์จริงๆพรานมั่นสะบัดหน้าพรืดด้วยความโมโหจัดกัดฟันกรอดดีงั้นเดี๋ยวข้าจะไปเคลียร์กับมันให้รู้เรื่องเองพูดจบพรานมั่นก็หันหลังสะบัดตูดเดินจ้ำอ้าวกลับไปทางฝั่งที่เมียสาวของเขายืนเลือกของอยู่ฝั่งนั้นปล่อยให้ตุลายืนตัวแข็งทื่องงงันกับเหตุการณ์ระอุที่เกิดขึ้นตรงหน้าอย่างตั้งตัวไม่ติดว่าตกลงแล้วพรานมั่นต้องการอะไรกันแน่เอ็งเรียนไกลถึงเมืองกรุงเพิ่งคืนสู่บ้านของเราความฝันเต็มสองมือกับรอยยิ้มเก่าเอาสอบได้เป็นข้าราชการอยู่ในอำเภอของเราแต่ยังไม่ลืมเรื่องราวของป่าเขาในวันวานเอ็งบอกว่าอยากรู้ว่าชีวิตพรานเป็นเช่นไรข้าจึงพาเดินลึกเข้าไปในพื้นยามสายแดดจัดส่องผ่านกิ่งก้านของต้นมะขามใหญ่หน้าบ้านพรานสิงห์ความอบอ้าวทำให้บรรยากาศรอบตัวดูน่าหงุดหงิดพรานสิงห์นอนเอกเขนกพัดวีตัวเองอยู่บนแคร่ไม้ไผ่ใต้ร่มเงาอย่างสบายใจเฉบจนกระทั่งเสียงฝีเท้าหนักหน่วงเดินตรงเข้ามาใกล้พรานมั่นปรากฏตัวขึ้นด้วยใบหน้าบึ้งตึงดวงตาทะมึงถึงพรานมั่นยืนเท้าสะเอวจ้องมองด้วยแววตาขุ่นเคืองลดเสียงต่ำลงอย่างพยายามข่มอารมณ์ว่ายังไงไอ้สิงห์นอนสบายใจเฉิบเลยนะมึงพรานสิงห์สะดุ้งเล็กน้อยก่อนจะลุกขึ้นนั่งหย่อนขาลงจากแคร่ใบหน้าเปื้อนยิ้มกวนๆตามประสาพรานหนุ่มเอ้าว่าไงพี่มันลมอะไรหอบพี่มาถึงบ้านฉันกันละเนี่ยพรานสิงห์เอ่ยทักทายด้วยน้ำเสียงเป็นกันเองรอยยิ้มสดใสตัดกับใบหน้าเข้มขรึมของพรานมั่นลิบลับราวฟ้ากับเหวพรานมั่นก้าวขึ้นมาบนแคร่ซุดตัวนั่งลงข้างๆมือล้วงกระเป๋าทั้งสองข้างพลางจ้องตาเขม็งกูมาเนี่ยมีเรื่องจะมาสอบถามมึงให้มันรู้เรื่องสักหน่อยพรานสิงห์เลิกคิ้วขึ้นข้างหนึ่งอย่างแปลกใจยิ้มแห้งๆถามมาเลยพี่มีเรื่องอะไรซีเรียสวะหน้าตาถึงได้เครียดเป็นตูดหม้อแบบนั้นพรานมั่นหลีตามองด้วยความระแวงเอ็งรู้จักเด็กตุลาลูกลุงเลิศกับยายศรีเปล่าวะพรานสิงห์พยักหน้าช้าๆรอยยิ้มเจ้าเล่ห์ปรากฏที่มุมปากรู้จักสิพี่รู้จักตั้งแต่เด็กๆนอนแล้วแต่ก็ไม่ค่อยได้สนิทอะไรหรอก
เพิ่งจะมาสนิทสนมกันจริงๆก็ตอนที่มันกลับมาจากกรุงเทพแล้วบังเอิญไปเจอกันแถวท้ายหมู่บ้านเมื่อ3 เดือนก่อนนู่นว่าแต่พี่มั่นมีอะไรกับเด็กนั่นเหรอวะพรานมั่นโน้มตัวเข้าไปใกล้สายตาคมกริดคาดคั้นเสียงลอดไรฟันแล้วเอ็ง2 คนรู้จักกันไปถึงไหนแล้ววะหมายถึงว่าไปถึงเนื้อถึงตัวกันหรือยังพรานสิงห์กระพริบตาปริบๆงุนงงกับคำถามแปลกประหลาดที่พ่นออกมาจากปากรุ่นพี่พรานสิงห์ยื่นหน้าเข้าไปถามกลับด้วยความงุนงวยเดี๋ยวก่อนนะพี่มั่นผมไม่เข้าใจความหมายไปถึงไหนแล้วของพี่เนี่ยมันหมายความว่าอะไรวะพรานมั่นไม่ตอบคำถามแต่ยิงคำถามซักไซ้อีกรอบเพื่อความแน่ใจกูถามว่าพวกเอง2 คนพากันไปนั่งห้างกันมาหรือยังวะพรานสิงห์ร้องอ๋อลากยาวพลางหัวเราะฮืออ๋อยังเหรอพี่ยังไม่เคยไปนั่งห้างด้วยกันเลยแค่นัดกันไว้เฉยๆช่วงนี้มันป่าปิดนี่เห็นว่าอาทิตย์หน้าป่าเปิดถึงจะพาไปว่าแต่พี่มั่นเถอะสงสัยอะไรนักหนามีอะไรก็คุยมาตรงๆเลยดีกว่าพี่พรานสิงห์จ้องหน้าพรานมั่นตรงๆหลังจากที่พรานมั่นคาดคั้นจนแน่ใจแล้วว่าทั้ง2 คนยังไม่เคยแอบไปนั่งห้างลับๆกันจริงตามที่คิดความร้อนรุ่มในอกก็ค่อยๆเบาบางลงเผลอถอนหายใจออกมาด้วยความโล่งอกพรานมั่นกระแอมไอแก้เก้อแล้วทำเป็นตีหน้าขรึมกลบเกลื่อนพิรุษอ๋อไม่มีอะไรหรอกกูแค่จะมาเตือนมึงหวังดีในฐานะพี่น้องถ้ามึงจะเข้าป่าคราวหน้ามึงเอาไอ้จ้อยไปแทนเถอะวะส่วนไอ้ตุลานั่นมันเป็นเด็กนั่งห้างส่วนตัวของกูพรานมั่นเชิดหน้าขึ้นเลิกคิ้วกวนๆกลบเกลื่อนความหึงหวงพรานมั่นลดเสียงลงกระซิบขู่มึงห้ามพามันไปไหนเด็ดขาดมันเป็นเด็กในคาถาเป็นลูกน้องกูเพิ่งฝึกมันมายังฝึกได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่หรอกกูกลัวว่ามันไปนั่งห้างกับมึงแล้วมันจะทำเสียเรื่องเดี๋ยวพลอยทำให้ครูผู้สอนอย่างกูเสียชื่อเสียฟอร์มหมดพรานสิงห์ฟังเหตุผลอ้อมๆที่ฟังไม่ขึ้นเอาเสียเลยก็ถึงกับหลุดขำพรืดออกมาทันทีโดยที่ไม่รู้เลยสักนิดว่าเบื้องหลังคำว่าเด็กนั่งห้างของพรานมั่นนั้นมันมีความหมายทางกายภาพซ่อนอยู่ลึกซึ้งแค่ไหนพรานสิงห์หัวเราะร่าเริงตบเข่าฉาดใหญ่ โอ้ยไม่เป็นไรมั้งพี่เรื่องแค่นี้เด็กมันฝึกกันได้นะไอ้ตุลาน่ะหัวไวจะตายฝึกแป๊บเดียวบอกครั้งเดียวก็รู้เรื่องแล้วอีกอย่างผมไม่ว่าพี่เรื่องฝีมือหรอกนะแต่ปัญหาคือผมนัดกับมันดิบดีแล้วไว้พี่ถ้าเบี้ยวมีหวังเสียหมาแย่ดิพรานสิงห์ยังคงหัวเราะร่าเริงไม่ได้ระแคะระคายความหึงหวงในแววตาของพรานมั่นเลยแม้แต่น้อยพรานมั่นตบเข่าลุกพรวดขึ้นยืนเต็มความสูงสีหน้าบึ้งตินกว่าเดิมเมื่อไม่ได้ดั่งใจกูบอกว่าไม่ได้ก็คือไม่ได้สิวะมึงจะมาเซ้าซีข้าทำไมวะไอ้สิงห์เอาเป็นว่าตามที่กูบอกถ้ามึงจะเข้าป่าคราวนี้มึงเอาไอ้จ้อยไปโน่นเถอะกูไปละไว้ค่อยเจอกันพูดจบพรานมั่นก็สะบัดหน้าพรืดหันหลังเดินดุ่มๆกลับออกไปอย่างรวดเร็วด้วยความหงุดหงิดของคนหึงหวงทิ้งให้พรานสิงห์นั่งทำหน้ามึนงงเกาหัวแกรกๆกับเหตุการณ์กระทันหันที่เกิดขึ้นพรานสิงห์มองตามหลังพรานมั่นที่เดินลิ้วๆออกไปพลางพึมพำกับตัวเองด้วยความฉงนอ้าวไอ้พรานมั่นนี่มันเป็นอะไรของมันวะอยู่ดีๆก็โผล่มาสั่งห้ามนู่นห้ามนี่ไม่ให้กูไปไหนมาไหนกับไอ้ตุลาซะงั้นแปลกคนชะมัดพรานสิงห์หลีตามองด้วยความสงสัยคนอยากรู้อยากเห็นพรานสิงห์ยกยิ้มมุมปากอย่างท้าทายไม่ได้การละแบบนี้มันต้องมีลับลมคมในอะไรแน่ๆกูต้องรู้ให้ได้ว่าทำไมถึงห้ามกูไปกับเด็กนั่นนักหนาแสงอาทิตย์สีอ้มสาดส่องกระทบปลายยอดไม้ในยามเย็นบรรยากาศรอบตัวเริ่มเงียบสงัดลงท้องฟ้าค่อยๆเปลี่ยนไปสีม่วงเข้มพรานสิงห์นั่งรออยู่บนแคร่ไม้เก่าๆบริเวณท้ายหมู่บ้านที่เปลี่ยวผู้คนด้านหลังเป็นบ้านไม้ร้างที่ปิดตายมานานหลายปีไม่นานนักตุลาเดินเข้ามาใกล้ด้วยท่าทางเก้ๆกังๆกวาดสายตามองซ้ายมองขวาด้วยความหวาดระแวงพรานสิงห์นั่งรออยู่นานแล้วกอดออกมองนิ่งๆใช้นิ้วเคาะหัวเข่าเบาๆเป็นจังหวะนึกว่าเองจะไม่มาซะอีกนะเนี่ยตุลาเดินเข้ามาซุดตัวนั่งลงข้างๆห่อไหล่ด้วยความหนาวเยือกมาสิพี่ว่าแต่พี่สิงห์มีเรื่องด่วนอะไรล่ะครับนัดมาซะยามเย็นโพลเพลแบบนี้อีกไม่กี่นาทีก็มืดค่ำแล้วแถวนี้วังเวงจะตายชวนมาคุยใกล้บ้านร้างแบบนี้เกิดเจอผีสางขึ้นมาทำไงเนี่ยพี่ตุลาสะดุ้งสุดตัวเมื่อได้ยินเสียงลมพัดใบไม้ไหวหันซ้ายหันขวาด้วยความตื่นตระหนกหัวใจเต้นตุ้มๆต่อมๆพรานสิงห์หัวเราะหึๆในลำคอโน้มตัวเข้ามาใกล้แล้วลดเสียงลงกระซิบกลัวอะไรวะเอ็งกลัวผีหรือกลัวอย่างอื่น ข้าไม่แกล้งละมีข้าอยู่ทั้งคน ผีสางที่ไหนมันจะมาแถวนี้
ถ้าจะมีมันก็อยู่ในป่าลึกโน่นนะที่พี่เรียกเองมาวันเนี้ยเพราะมีเรื่องสำคัญจะถามหน่อยวะสายตาของพรานสิงห์จ้องมองตุลาเขม็งเต็มไปด้วยความสงสัยใคร่รู้ถึงคำพูดแปลกๆของพรานมั่นเมื่อตอนกลางวันตุลากระพริบตาปริบๆทำตัวไม่ถูกเรื่องอะไรเหรอครับพี่สิงห์ถามมาได้เลยพี่พรานสิงห์หรี่ตามองพลางโน้มหน้าเข้าไปใกล้อีกนิดหนึ่งเมื่อตอนกลางวันน่ะพรานมั่นมาหาพี่ที่บ้านไว้แกเข้ามาซักไซ้ไล่เลียงถามว่าพี่กับเองไปนั่งห้างกันมาแล้วหรือยังพี่ก็ตอบไปตามตรงว่ายังแต่เรามีนัดจะไปกันเมื่อป่าเปิดอาทิตย์หน้าพรานสิงห์เว้นวรรคขมวดคิ้วแน่นด้วยความหงุดหงิดของคนสงสัยอยู่ดีๆแกก็สั่งห้ามเด็ดขาดไม่ให้พี่ไปกับเองเลยแกให้เหตุผลหน้าตาเฉยว่าเองเป็นเด็กของแกยังฝึกไม่เสร็จกลัวเองจะไปทำไข่คว่ำกลัวทำเสียเรื่องอะไรทำนองนั้นข้านี่งงเป็นไก่ตาแตกเลยว่าตุลามันเกิดปัญหาอะไรขึ้นวะทำไมแกถึงได้หวงเองนักหนาถึงขนาดสั่งห้ามแล้วยังจะให้ข้าไปเอาไอ้จ้อยเข้าป่าแทนซะงั้นคำถามตรงประเด็นและแววตาดุดันของพรานสิงห์ทำเอาตุลาถึงกับสะดุ้งเฮือกหน้าซีดเผือกทันทีเขานั่งอึ้งก้มหน้าหลบสายตาสมองหมุนติ้วเพื่อหาคำแก้ตัวตุลาเสียงสั่นเครือผมเคยไปนั่งห้างกับแกแค่ 2-3 ครั้งเองครับตอนที่เพิ่งกลับมาจากกรุงเทพใหม่ๆแกก็แค่สอนเรื่องการนั่งห้างนิดๆหน่อยๆตามประสาพรานรุ่นพี่ไม่มีอะไรหรอกครับพี่สิงห์ตุลาพยายามฝืนยิ้มกลบเกลื่อนแต่พิรุษนั้นฉายชัดบนใบหน้าจนพรานสิงห์จับไตได้ทันทีพรานสิงห์จ้องเขม็งจนตุลาแทบไม่กล้าหายใจก่อนจะเอ่ยด้วยน้ำเสียงต่ำและดุดันขึ้นไม่เชื่อพี่ไม่เชื่อคำพูดโกหกของเองหรอกตุลาเองคิดว่าพี่ตาบอดหรือไงวะเล่าความจริงมาเดี๋ยวนี้เลยนะอย่าให้พี่ต้องโมโหแล้วคาดคันเองรอบสองเสียงตวาดเบาๆแต่ทรงพลังของพรานสิงห์ทำเอาตุลาสะดุ้งโหยดวงตาคมกริบทรงอำนาจของพราน10พรานหนุ่มจ้องสะกดจนตุลารู้สึกเหมือนโดนตรึงไว้ที่ไม่กล้าแม้แต่จะปฏิเสธตุลาเม้มปากแน่นน้ำตาคลอเบ้าด้วยความกลัวถ้าผมเล่าความจริงให้ฟังแล้วพี่สิงห์สัญญาพี่อย่าโกรธผมนะตุลาช้อนตาขึ้นมองส่งสายตาแวววนเหมือนเด็กน้อยที่กำลังจนมุมพรานสิงห์ถอนหายใจพรืดขมวดคิ้วหมุนกูก็ไม่ว่ามึงหรอกนาที่กูจะโกรธก็เพราะมึงมัวแต่ลีลาอึกอักอยู่เนี่ยแหละรีบเล่าความจริงมาให้หมดเดี๋ยวพ่อตีตายชักพรานสิงห์ยื่นหน้าเข้าไปจ้องใกล้กว่าเดิมแรงกดดันมหาศาลทำเอาตุลาต้องรีบพยักหน้ารัวๆยอมจำนนแต่โดยดีตุลาสูดหายใจเข้าลึกหลบตาต่ำลงมองพื้นคือตอนที่ผมไปนั่งห้างกับพรานมั่นน่าจะแค่ 4-5 ครั้งเองมั้งครับผมกับพรานมั่นเรามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งต่อกันตุลาอึกอักหน้าแดงก่ำลามไปถึงใบหูแล้วหลังจากนั้นทุกครั้งที่ออกไปนั่งห้างด้วยกันมันก็จะมีเรื่องอย่างว่าเป็นแบบนั้นเรื่อยๆมาครับพี่สิงห์คำสารภาพที่หลุดออกมาทำเอาพรานสิงห์นิ่งค้างสมองที่คุ้นเคยแต่เรื่องป่าเขาและสัตว์ป่าถึงกับเบลอไปชั่วขณะหนุ่มชาวบ้านขอกป่าอย่างเขาไม่เคยได้ยินเรื่องราวความสัมพันธ์ลับๆแบบนี้มาก่อนในชีวิตพรานสิงห์อ้าปากค้างตาโตเท่าไข่ห่านขมวดคิ้วชนกันยุ่งเหยิงเดียวนะเองไอ้ตุลาเอ็งกล้าทำถึงขนาดนั้นเลยหรือวะพรานสิงห์ชี้หน้าสั่นระริกด้วยความตะลึงพรึงเพริดมีหนาล่ะน่าจะเป็นเรื่องนี้สินะที่ทำให้ไอ้พรานมั่นมันถึงกับหวงก้างไม่ยอมปล่อยมือจากเองสักทีมันคงติดใจจนลืมไม่ลงแน่ๆเลยวะโชคดีชะมัดที่ข้ามาคาดคั้นถามความจริงจากเองก่อนไม่งั้นข้าก็คงตกเป็นไอ้โง่ไม่รู้เรื่องรู้ราวอะไรเลยสิเนี่ยพรานสิงห์สายหัวด้วยความไม่เชื่อกับสิ่งที่ได้ยินมากับหูตัวเองแสดงว่าความรู้สึกของไอ้พรานมั่นเนี่ยมันต้องลึกซึ้งขนาดไหนถึงจะถอนตัวไม่ขึ้นทั้งที่ตัวมันเองก็มีเมียแต่งออกหน้าออกตาอยู่คาบ้านแล้วแท้ๆไอ้นี่มันร้ายกาจจริงๆส่วนเองไอ้เด็กกรุงเทพเองไปร่ำไปเรียนวิชามาจากสำนักไหนวะถึงได้เก่งกาจสามารถขนาดนี้ทำให้ผู้ชายอกสามศอกติดใจจนลืมไม่ลงเนี่ยพรานสิงห์หรี่ตามองพินิจพิจารณาตุลาหัวจดเท้าด้วยความทึ่งแก่มทึ่งจัด
ตุลารีบโบกมือปฏิเสธพลวันใบหน้าร้อนเผาแดงแจ๋ด้วยความเขินอายจนแทบแทรกแผ่นดินหนี โอ้ผมก็ไม่ได้ทำอะไรมากหรอกครับพี่สิงห์ผมก็แค่ทำตามสัญชาตญาณข้างนอกแค่นั้นเองพี่แค่ภายนอกเองไม่ได้มีความสำคัญลึกซึ้งถึงขั้นนอนด้วยกันเลยนะพี่แค่เล่นๆหยอกๆเองแค่เน้นความรุนแรงดุดันนิดหน่อยเองแต่อยู่ที่กรุงเทพสมัยนี้เรื่องพวกนี้มันเป็นเรื่องธรรมดามากเลยนะครับคนเขาไม่ได้มานั่งตกอกตกใจหรือถือสาอะไรกันแบบคนแถวนี้หรอกนะพี่พรานสิงห์หัวเราะหึ่ๆในลำคอพลางพยักหน้ารับรู้ ก็กูรู้นี่ว่ากูไม่รู้เรื่องอะไรเลยเพิ่งจะมารู้ก็จากปากเองนี่เหรอวะงั้นในเมื่อกูรู้ความจริงทั้งหมดแล้วกูยิ่งไม่กลัวไอ้พรานมั่นมันอีกต่อไปแล้วเว้ยพรานสิงห์ยืดหมกขึ้นด้วยความมั่นใจแววตาเปลี่ยนเป็นประกายเจ้าเล่ห์ในเมื่อเรื่องราวมันเป็นแบบนี้มึงยิ่งต้องไปนั่งห้างกับข้าไอ้ตุลาไอ้พรานมั่นมันคิดบ้าๆหวงก้างทั้งที่มีเมียแล้วแบบนั้นมันใช้ไม่ได้เองต้องออกห่างจากมันเด็ดขาดและคราวนี้แหละกูขอสั่งห้ามไม่ให้เองไปนั่งห้างกับไอ้พรานมั่นอีกเป็นอันขาดเข้าใจที่พี่สั่งไหมวะสายตาดุดันและน้ำเสียงส่งอำนาจของพรานสิงห์ที่ยื่นคำขาดทำให้ตุลาถึงกับผงะถอยหลังด้วยความเกรงกลัวอำนาจกดดันจากพรานหนุ่มรุ่นพี่ทำให้เขาทำได้เพียงพยักหน้ารับคำสั่งอย่างจำนนตุลาเสียงสั่นเครือรีบพยักหน้ารัวๆเข้าใจแล้วครับพี่สิงห์ผมจะทำตามที่พี่สิงห์แนะนำทุกอย่างเลยครับจะไม่ไปไหนมาไหนกับพรานมั่นอีกแล้วถึงพี่สิงห์ไม่ห้ามผมก็ไม่ไปกับแกอยู่แล้วแต่ว่าพี่สิงห์ต้องสัญญากับผมก่อนนะครับว่าจะไม่เอาเรื่องนี้ไปแพร่งพรายเล่าให้ใครฟังเด็ดขาดยิ่งพ่อกับผมนะขืนรู้เข้าผมไม่หวังโดนเอาไม้เรียวตีตายแน่ๆพี่พรานสิงห์โบกมือปัดไปมาอย่างรำคาญใจแกมเอ็นดูกูรู้แล้วนะเรื่องแบบนี้อัปยศอดสูนะคิดว่าเรารู้กันแค่2 คนพอแต่มึงต้องจำไว้ว่าต้องเชื่อฟังคำสั่งกูทุกอย่างเข้าใจไหมว่าพรานสิงห์โน้มตัวเข้าไปใกล้ใช้ปลายนิ้วเชยคางตุลาให้เงยหน้าสบตาพรานสิงห์หรี่ตามองพินิจพิจารณาใบหน้าเนียนใสของเด็กหนุ่มพลางอมยิ้มกริ่มมิหนาแล้ววะไอ้พรานมั่นมันถึงยอมตายคาอกไม่ยอมปล่อยเองไปง่ายๆลองมาสังเกตดูดีๆแล้วผิวพรรณเองมันก็ขาวจั๊วะผุดผ่องแบบนี้หน้าตาคมเข้มหล่อแล้วเอาการซะด้วยกูเพิ่งจะมาสังเกตเห็นนี่นะไอ้นี่หน้าตาหล่อไม่เบาเลยนะเราเนี่ยถ้าเกิดเองเป็นผู้หญิงนะกูคงจับเองปล้ำทำเมียแก้ขัดไปนานละ สิ้นคำพูดพรานสิงห์ก็ระเบิดเสียงหัวเราะร่าเริงออกมาเสียงดังลั่นป่าโปร่งตุลารีบยกมือขึ้นดันอกพรานสิงห์เบาๆใบหน้าร้อนเผาแดงแจ๋ด้วยความเขินอายจนแทบแทรกแผ่นดินหนีโอ้ยพี่พูดอะไรออกมาเนี่ยผมเป็นผู้ชายแท้ๆนะพี่พรานสิงห์หัวเราะคิกคักชอบใจใหญ่เมื่อเห็นตุลาเขินจนตัวงอก็ผู้ชายนี่แหละตัวดีที่สุดว่าแต่เองไปทำอีท่าไหนเข้าแล้ววะไอ้พรานแก่วัยดึกคนนั้นถึงได้ติดอกติดใจจนลืมไม่ลงขนาดนี้ ทั้ง2 คนนั่งหัวเราะต่อกระซิกหยอกล้อกันอย่างสนุกสนานท่ามกลางความมืดที่คืบเข้ามาอย่างรวดเร็วสบตากันไปมาด้วยความสนิทชิดเชื้อที่เพิ่มขึ้นเป็นทวีคูณแต่ว่าลึกๆภายในก้นบึงของหัวใจของคนทั้งคู่ใครเล่าจะล่วงรู้ได้ว่ากำลังคิดอะไรอยู่หรือในอนาคตอันใกล้นี้ความรู้สึกที่กำลังก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงันนี้อาจจะพลิกผันกลายเป็นไฟรักที่ร้อนแรงยิ่งกว่าเดิมโดยที่ไม่มีใครคาดคิดเป็นเพียงพรานป่าชีวิตเรียบง่ายกลางไพรเติบโตกับสายลมใต้เงาไม้ใหญ่หาพืชหาสัตว์หล่อเลี้ยงครอบครัวเรื่อยไปไม่เคยคิดว่าหัวใจจะมีใครเข้ามาครอบครองเอ็งเรียนไกลถึง